เอาแล้วครับหมุนแล้วขึ้นแล้วนะครับวาวนะครับปีที่แล้ว3 ช่องอย่าออกจากบังเกอร์นะครับอย่าออกจากบังเกอร์นะบังไฟดูบังไฟหน่อยนี่แหละคอยว่าให้ถอยมาจากช่องแดงพี่บอกให้ถอยมาจากช่องแดงด้านที่ตะวันออกของลำสิขึ้นแล้วครับท่านโอ้โหดูนะครับแตกสวยงามวิ่งเข้าที่กำบังด่วนนะครับเรียบเข้าแล้วขึ้นแล้วครับโอ้ยขอไปผิดหอยฟ้าขึ้นแล้วครับพอแล้วไม่วางขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็แตกอย่างสวยงามดูด้วยนะครับสวนยางนะครับกำลังตรงด้านก็วิ่งนะครับวิ่งเร็วออกกำลังด้วยครับมีทางนั้นก็กำลังจะขึ้นขีดแดงนะครับโอ้โหอย่าไปหมุนออกมาเลยครับออกมาครับเข้าบังเกอร์ครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมา เข้า ท บังเกอร์ครับเข้าบังเกอร์ เข้าบังเกอร์ให้พร้อมนะครับ เข้าสบายครับเข้าแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับเข้าบังเกอร์ เข้าบังเกอร์ด้วยครับเข้าบังเกอร์ด้วยบังไฟยังไม่ยกนะครับเข้าบังเกอร์ด้วยบังไฟยังไม่ยกเข้าแล้วหลายรูนะครับแต่คนยังไม่เข้าบังเกอร์ขึ้นแล้วครับใช่เลยโอ้โหขึ้นอย่างสวยงามขึ้นอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นใจโอ้โหสวยงามมากนะครับขึ้นสวยงามมากถีบตัวนะครับถีบตัวแล้วมีไฟออกมาแป๊บๆให้สัญญาณบอกว่ามีเซอร์ไพรส์สงสัยมีล่ม2 อันพันกันอีกต่างหากโอ้เละเดี๋ยว